รางรถไฟแห่งหนึ่งมีคนรวมตัวกันอยู่บนนั้นเรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงกันแน่สถานที่ที่น่าสนใจในรูปนั้นตั้งอยู่ในดินแดนที่มีนามหมื่นเกาะหรือประเทศอินโดนีเซียนั่นเองครับเพื่อคลายความสงสัยก่อนอื่นเราต้องตามหารางรถไฟในรูปซะก่อนอยู่ใกล้กับสถานที่เลยค่ะถ้าเอาแขนไปพาดแขนก็จะขยับได้แบบนี้ค่ะถ้าเอาคอไปพาดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตลกใช่ไหมล่ะ คำบอกเล่าที่น่าตกใจเกี่ยวกับร่างกายที่เปลี่ยนไปหลังจากพลาดครับเพื่อความเป็นรูปธรรมทีมงานจึงออกตามหาผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีคนมานอนเยอะเลยเหรอคะอ๋อเรื่องนั้นเนี่ยถ้าเป็นเรื่องนั้นผมพูดไม่ได้หรอกนะครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวพูดไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆแม้แต่ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ยังปฏิเสธการตอบคำถามนี้ครับทีมงานจึงต้องลงพื้นที่สำรวจด้วยตัวเองรู้จักรางรถไฟที่คนไปนอนไหมคะคนพวกนั้นรู้สิคะรู้มันสั่นงึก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 แค่เอามือวางก็สั่นแล้วล่ะค่ะลองไปดูทางนั้นเดี๋ยวก็จะเจอค่ะรับรองเลยโน่นทางโน้นไปได้เลยค่ะเราลองไปดูกันนะครับดูเหมือนต้องเร่งฝีเท้าเพื่อเจอคนเหล่านั้นบนทางรถไฟอันแสนยาวไกลแบบนี้เราก็เริ่มเห็นอะไรบางอย่างภาพที่เคยเห็นในรูปในที่สุดเราก็พบกลุ่มคนที่นอนบนรางรถไฟแล้วครับกลุ่มคนที่นอนเล่นกันเหมือนกับอยู่บ้านตัวเองราวกับนอนเล่นในห้องซาวน่ายังไงอย่างนั้นแถมยังเป็นคนหลายกลุ่มอีกด้วยครับนี่ตกลงมาทำอะไรกันล่ะครับมานวดจ้ารักษาโรคทุกอย่างได้ฟรีเลยนอนเพื่อรักษาโรคอย่างนั้นเหรอแม้เราจะยังไม่เข้าใจแต่ไม่อันตรายเหรอครับถ้ากระแสไฟสูงก็อันตรายครับถ้าไม่ระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงจากกระแสไฟก็เป็นได้ชาวอินโดนีเซียเชื่อว่าการมานอนบนรางรถไฟแบบนี้จะช่วยรักษาโรคได้เราตามไปดูการรักษาสุดอันตรายนี้กันเลยดีกว่านะครับที่อินโดนีเซียนี่คือหมู่บ้านลาวาบูอายาเด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนานแม้จะเคยมีจระเข้มาก่อนเวลาบ่าย3ของที่นี่ผู้หญิงในหมู่บ้านต่างมีงานยุ่งความเร็วในการเก็บไม่ธรรมดาเลยครับทำอาทิตย์ละ3 ครั้งค่ะเป็นกฎของเราตามปฏิทินนี่แหละค่ะตามนี้แหละเพื่อนบ้านต่างก็ยุ่งเช่นเดียวกันข้าวกล่องถูกเตรียมไว้อย่างดีเรากลับจะไปปิกนิกที่ไหนสักที่แล้วตกลงจะไปที่ไหนกันล่ะครับเนี่ยตรงนั้นก็มีคนอยู่นะคะน่าโน่นนะคะสถานที่ที่คนรวมตัวกันนั้นเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากรางรถไฟครับเริ่มทักทายอย่างเป็นกันเองคนที่มาถึงก่อนต่างก็จับจองพื้นที่เรียบร้อยแล้วหากับกิริยาที่น่ากลัวบางคนก็มีร่างกายบิดเบี้ยวราวกับเล่นโยคะไม่ใช่ว่าถูกลงโทษนะครับแล้วทำไมต้องลำบากทำแบบนี้ด้วยไม่มีการสนใจสายตาคนรอบข้างที่นี่มีทั้งคนที่กางร่มเพื่อนอนหลับรวมไปถึงคุณป้าที่ใช้มือเช็ดก่อนล้มตัวลงนอนเรียกว่าวิธีใครวิธีมันหลากหลายแบบจริงๆทำไมต้องมานอนบนเหล็กด้วยล่ะครับนอนเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยนะคะเวลาปวดเมื่อยหรือว่าเลือดไหลเวียนไม่ดีก็จะมาเหตุผลที่พวกเขามาจับจองที่นอนนั้นก็เพื่อรักษาโรคนั่นเองครับฉันเป็นเบาหวานแต่พอมาที่นี่ปุ๊บก็ดีขึ้นมากเลยล่ะค่ะจริงหอบหืดนะครับความดันสูงค่ะปวดเมื่อยตัวด้วยมันเป็นแบบนี้บ่อยเมื่อก่อนมีคนเคยเป็นอัมพาตแต่พอมาที่นี่ก็หายเลยล่ะค่ะใช่แล้วผลการรักษานั้นนับไม่ถ้วนทีเดียวครับแต่ระหว่างการรักษาดูเหมือนจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นักครับ คือผมเป็นข้อต่อไหล่อักเสบนะครับถ้าไปโรงพยาบาลต้องใช้เงินเยอะเลยครับรักษาก็ไม่ได้ผลนะครับมาที่นี่มันก็ดีขึ้นเยอะเลยแค่นอนบนรางรถไฟก็สามารถรักษาโรคได้เหลือเชื่อมากเลยครับไม่สบายตรงไหนครับปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมดเลยล่ะค่ะแล้วก็เป็นโรคนอนไม่ค่อยหลับด้วยมันทรมานมากจริงๆเลยล่ะแต่แล้ว
เราก็เจอกับการรักษาที่แปลกไป ราดน้ำลงไปด้วยครับ ราดน้ำแล้วแตกต่างยังไงล่ะครับ ดีกว่าเดิมค่ะ ทำให้รักษาได้ผลมากขึ้น ทันทีที่คุณป้านอนลงก็สั่นขึ้นมาทั้งตัว เหมือนกล้ามเนื้อกำลังกระตุกอยู่เลยครับ พอมองดีๆ ไม่ใช่แค่คน2 คนเท่านั้นที่เกิดอาการกระตุกแบบนี้ ทำไมร่างกายถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับ อ๋อเพราะกระแสไฟตัวมันก็เลยสั่นนะครับ เพราะกระแสไฟที่ไหลผ่านเข้ามาในร่างกายจนทำให้กล้ามเนื้อเกิดอาการกระตุกขึ้นมา น่าตกใจจริงๆครับ มันมีกระแสไฟจริงๆเหรอครับ จริงค่ะ มาลองสิคะ ฮะ ถ้าสงสัยก็มาลองได้เลย เอาจริง โป เหร ร อ ดิวเซอร์ของเรา รวบรวมความกล้า และจากนั้นก็ลงไปนอนทดสอบครับ แต่ดูเหมือนจะเก็บความกลัวไว้ไม่อยู่ แค่สัมผัสก็ตกใจจนชักเท้าออก ระวังหน่อยนะครับ นี่เลยนะ หลังจากได้รับความช่วยเหลือก็วางได้สำเร็จ เอ้าทำไม ตอน เล่า นี้ขาทั้ง2 ข้าง โอ้ วางลงไปแล้วครับ โอ้ รู้สึกว่า เยี่ยมยอก ด ระแส เล ไฟ ยยอ ฟ้า ดเลย จะไหลไปทั้งตัวเลย โอ้ย เป็นยังไงบ้างครับ คุณโปรดิวเซอร์ครับ จะไม่เป็นไรจริงๆเหรอครับเนี่ย โอ้ย โปรดิวเซอร์ถึงกับตกใจกับประสบการณ์ครั้งแรก รู้สึกเหมือนตอนเอาตะเกียบไปแหย่ในปลั๊กไฟเลยครับ มัน ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงมีกระแสไฟไหลอยู่ในรางได้ล่ะครับ เพื่อส่งสัญญาณเวลารถไฟวิ่งผ่านนะครับ ก็เลยต้องมีกระแสไฟฟ้าอยู่ข้างในด้วย กระแสไฟเป็นตัวส่งพิกัดของรถนั่นเอง แล้วแบบนี้จะไม่อันตรายหรือครับ เราลองมาวัดกันดูดีกว่าว่าในนี้มีไฟฟ้าอยู่เท่าไหร่ ใช่ครับ มีไฟฟ้าอยู่ในนั้นจริงนะครับ เป็นคำยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญ ดูจากเข็มที่แกว่งแรงแบบนั้นแล้ว จะต้องมีไฟฟ้าไหลอยู่เยอะแน่นอนเลยครับ แค่1 โวลต์ก็ทำให้หลอดไฟติดได้แล้วนะครับ แต่นี่มีหลาย10 โวลต์เลยทีเดียวครับ ที่ไหลอยู่ข้างในนะครับ ถ้ามันสูงขึ้นมากระทันหัน ก็จะเป็นอันตรายได้เหมือนกันนะครับ การรักษาด้วยรางรถไฟนั้นอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ แล้วที่นี่รักษาโรคได้หายจริงเหรอ เคยเห็นคนที่มารักษาแล้วหายด้วยวิธีนี้ไหมครับ เคยค่ะเคย มีคนเดินทางมาไกล เขาเดินไม่ได้เลย พอมารักษาที่นี่3 เดือนก็กลับไปเดินคล่องแล้วล่ะค่ะ เห็นจริงๆเหรอครับ ค่ะ ข่าวลือเรื่องการรักษาคนป่วย โดยรางรถไฟแล้วหาย เริ่มแพร่กระจายออกไปปากต่อปาก ตั้งแต่นั้นชาวอินโดนีเซียที่ทราบข่าวต่างก็ไหลเวียนมาเพื่อรักษาโรคกันที่นี่ครับ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ต่างก็เดินทางมานอนกันที่รางรถไฟด้วยความหวังว่าจะรักษาโรคให้หายขาดได้ อันนี้ครับนี่ครับ คนเริ่มเข้ามากัน ตอนเดือน7 ปีที่แล้วนะครับ มีคนเป็นอัมพาตจนเกือบฆ่าตัวตายพอได้มานอนที่นี่ก็หายเป็นปกติแล้วครับ เพราะว่าข่าวนี้คนก็เลยแห่มากัน แต่ว่าพอเราตั้งใจจะตามหาคนคนนั้นอีกทีเราก็หาตัวของเขาไม่เจอแล้วล่ะครับ ท่านนี้มีใครหายป่วยบ้างไหมครับ อ๋อมีสิคะเดี๋ยวเรียกให้ ทีมงานของเราจะเจอคนที่หายจากโรคเพียงเพราะแค่นอนบนรางรถไฟได้หรือไม่ ท่านนี้มีใครหายป่วยบ้างไหมครับ อ๋อมีสิคะเดี๋ยวเรียกให้ ทีมงานของเราจะเจอคนที่หายจากโรคเพียงเพราะแค่นอนบนรางรถไฟได้หรือไม่ อ๋อค่ะ ฉันน่ะเป็นโรคข้อต่ออักเสบค่ะ งอแขนขวาแบบนี้ไม่ค่อยได้ค่ะไปโรงพยาบาลแล้วก็ไม่หาย เลยมานอนที่รางรถไฟ ตอนนี้ดีขึ้นมากเลย ลองขยับให้ดูหน่อยสิครับ โอ้แล้วเมื่อก่อนเป็นยังไงฮะ ยกแค่นี้เหรอ ยกแค่นี้ก็ไม่ได้นะ ทีมงานจึงขอให้เธอมาตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อดูอาการปัจจุบันว่าดีขึ้นจริงหรือไม่ ถ้าได้รับการกระตุ้นที่ผิดวิธีก็อาจจะส่งผลตามมาได้นะครับทำบ่อยๆ เนี่ยไม่ดีอย่างแน่นอนเลย จะเชื่อหรือไม่ แต่ทางรถไฟที่เปิดให้รักษาโรคฟรีนี้ก็มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้น จนทำให้เกิดช่องทางหารายได้ในบริเวณโดยรอบขึ้นครับ คนเยอะขึ้นมากนะครับ ยิ่งมีคนมารักษาที่นี่ ผมก็ยิ่งขายของได้นะครับ การที่ทุกคนมารวมตัวกันแบบนี้ นอกจากการรักษาที่สำคัญแล้ว ความคิดเห็นก็ต้องตรงกันด้วยครับ อ๋อ นี่ ไม่ เนี่ย ไม่ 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 หร ไม่ อกไม่มีอันตราย ถ้าจะอันตรายก็ตรงรถไฟมานี่แหละ ระหว่างที่ถ่ายทำอยู่นั้น
รถไฟก็แล่นผ่านไปมาอย่างน่าหวาดเสียวพอเห็นว่ารถไฟกำลังมาพวกเขาก็ทำแค่เพียงขยับออกมาช้าๆอย่างใจเย็นแม้ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่แต่ใจคอไม่ดีเลยครับทันทีที่ทุกคนถอยออกมารถไฟที่รอคอยก็มาถึงทันที สัญญาณครับได้ยินเสียงวูดนะครับนั่นนะ ใช่ครับ มาตอน4 โมงกับ5 โมงนะครับ เสียงบูดรถไฟมาตามกำหนดการความสั่นถูกส่งผ่านมายังรางรถไฟทำให้ต้องหลบออกมาและทันทีที่รถไฟผ่านไปคนเหล่านั้นก็กลับเข้ามานั่งประจำที่เหมือนเดิมครับแม้สถานการณ์จะอันตรายแต่พวกเขาเห็นเป็นเรื่องปกติท่าทีของทุกคนนั้นดูสบายมากแล้วที่นี่ไม่มีการควบคุมจากภาครัฐอย่างนั้นเหรอครับตอนแรกก็มีคนมากันเยอะนะครับมากันเยอะมากๆเลยครับคือว่าเหมือนกับมากันตามข่าวลือกันนะครับแต่ว่าหลังจากที่ปักป้ายเตือนแล้วคนที่มาเนี่ยก็มีจำนวนที่ลดลงเรื่อยๆครับ 1,900,000 วอนหรือประมาณ 58,000 บาทเป็นเงินที่เยอะทีเดียวและที่นี่คือจุดที่ทางสถานีปักป้ายเตือนเอาไว้ครับโทษคือจำคุกไม่เกิน3 เดือนปรับไม่เกิน15 ล้านรูเปียห์ที่จริงต้องทำตามกฎนะครับแต่ก็แค่ตักเตือนไปแหละครับแม้จะมีป้ายปักเตือนแต่ก็ดูเหมือนจะขัดขวางความตั้งใจของคนเหล่านี้ได้ยากครับฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยไม่ทำของรัฐเสียหายหรอกค่ะไม่ต้องมาควบคุมเราก็ได้นะคะระหว่างนั้นเราก็เห็นของบางอย่างฝนก็ไม่ตกแต่ทำไมต้องกางร่มด้วยล่ะครับกางร่มทำไมล่ะครับเดี๋ยวหน้าไหม้ค่ะแดดมันแรงมากเลยด้วยอ่ะปกติมันนอนตอนกี่โมงถึงกี่โมงคะออกมากันตั้งแต่4 โมงเย็นพอ5 โมงครึ่ง6 โมงก็กลับแล้วล่ะค่ะตอนกลางวันเนี่ยแดดมันร้อนมากค่ะนอนไม่ได้ต้องมารอประมาณ4 โมงเย็นค่อยออกมาพระอาทิตย์ที่อินโดนีเซียแค่เดินออกมาข้างนอกก็แทบหายใจไม่ออกยิ่งกว่านั้นท่อนเหล็กยังร้อนถึง 67.7 องศาเลยล่ะครับที่ว่าร้อนจะร้อนแค่ไหนลองมาทอดไข่นกกระทากันดูได้เลยครับไม่นานไข่แดงก็เริ่มสุกพอพระอาทิตย์เริ่มตกดินทุกคนต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้านพอชาวบ้านกลับไปแล้วรางรถไฟก็ดูเหงาและว่างเปล่าขึ้นมาหลังเสร็จการรักษาสีหน้าทุกคนก็ดูสดชื่นขึ้นพร้อมกับกลับไปพักผ่อนที่บ้านกันครับและเหตุผลที่ใครหลายคนเลือกจะมารักษาที่นี่อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะอันตรายนั้นคืออะไรกันแน่ครับเราลองไปสอบถามชาวบ้านด้วยตัวเองทำให้รับรู้ถึงสถานการณ์ของพวกเขาถ้าไปโรงพยาบาลมันก็ต้องใช้เงินเยอะนะคะแต่รางรถไฟมันฟรีแล้วมันก็ได้ผลด้วยนะคะดีเลยปกติไปที่โรงพยาบาลใช้เงินเท่าไหร่ล่ะครับไปทีหนึ่งก็ใช้เงินประมาณ 560,000 รูเปียห์สภาพภายในบ้านที่อาศัยอยู่แม้จะป่วยแต่ก็ไปโรงพยาบาลไม่ได้ทางเลือกของพวกเขาจึงต้องพึ่งเพียงวิธีพื้นบ้านแบบนี้ครับรายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่กันล่ะครับ 1,430 รูเปียห์ค่ะหาได้ประมาณนั้นล่ะค่ะปกติดีวันรุ่งขึ้นวันนี้ชาวบ้านก็ยังคงมาที่รางรถไฟที่นี่คือสถานที่พักผ่อนของพวกเขาแม้แต่เด็กก็เช่นกันแล้วทราบไหมครับว่าทำไมเด็กๆถึงมานั่งเล่นกันที่นี่เพราะว่าชาวบ้านลำบากเวลาหลบรถไฟนะครับเลยเอามากันไม่ให้รถไฟมานะครับอีกอย่างก็ถ้ารักษาได้จริงที่นี่จะไม่ถูกสั่งห้ามด้วยนอกจากรักษาโรคได้ยังทำให้เราสนิทกันด้วยเหมือนเป็นพรจากพระเจ้าเพื่อนก็ได้แถมโรคก็หายด้วยที่เนี่ยทำให้เรามีความสุขมากค่ะสิ่งที่ได้รับจากรางรถไฟอาจเป็นความสุขทางใจก็ได้ครับ